สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมกับเรื่อง609นะครับผม Bedtime Story นะฮะก็เราดู react trailer กันไปเรียบร้อยนะครับตอน react trailer นี่คอมเมนต์แต่ละอันบอกว่าพี่แฮมเหมือนกับแบบโอ้โหแทบจะรู้ทั้งเรื่องแล้วอย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวกลัวจะแป๊กตอนกลางทางนะครับผมอย่าเพิ่งอวยกันแบบนั้นนะฮะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปหลงทางเอากลางทางแล้วก็เดาเรื่องไม่ถูกนะฮะแต่ก็คิดว่าเรื่องคงจะเป็นแนวนั้นแหละก็คือเกี่ยวกับโลกคู่ขนานนะครับระหว่างตัวละครของมั่มและก็ดิวนะครับผมแล้วก็คิดว่าแต่ละคนก็จะมีอีกตัวหนึ่งในโลกคู่ขนานเหมือนกันทีเนี้ยความรักมันจะเกิดยังไงเรารู้สึกว่าอีกคนในคู่ขนานอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ที่เราคิดไว้นะครับผมเพราะคนที่จะได้คู่กันจริงๆคืออยู่คนละเหมือนกับอยู่กับคนละภพนะครับผมได้คู่กันเนาะส่วนตัวเองในอีกภพหนึ่งหรือคนที่เรารู้หรือคนตรงหน้าเราอีกภพหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นคนไม่ดีก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอมาดูกันว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงระหว่างความรักที่มันอยู่กันคนละไทม์ไลน์อยู่กันคนละช่วงเวลานะครับอยู่กันคนละมิตินะครับผมก็ต้องรอดูว่า2คนจะพบเจอกันแบบไหนเขาบอกว่าตอนแรกเหมือนจะเจอกันหลังเที่ยงคืนเนาะแล้วมันจะเป็นแบบนั้นทุกๆวันหรือเปล่าแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปก็คือตอนแรกเขาฉายไป2 ตอนนะครับผมที่โรงภาพยนตร์นะฮะก็ได้ส่งพี่แอดนะครับผมไปร่วมงานนะครับผมก็พี่แอดก็บอกโหแบบดูดีมากเลยชอบมากสนุกมากนะครับผมดูไป2 ตอนแล้วแบบชอบจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าอยากรีแอคเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะครับก็เลยเดี๋ยว EP หน้านะครับตั้งแต่ EP 2เป็นต้นไปเนี่ยจะได้พี่แอดมาร่วมรีแอคด้วยนะครับผมแต่ EP เนี่ยพี่แฮมเพิ่งกลับจากต่างประเทศเนาะก็เลยขอรีแอคคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็สามารถที่จะเอามาลงได้ทันนะครับผมกับ EP 1นะครับผมแล้วก็ตามกฎของ VTV ที่บอกไว้นะครับก็คือว่าเงื่อนไขคือสามารถ reaction ได้แค่ 60% ของเนื้อหาทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถจะ react ลงเต็มเรื่องได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องลงเฉพาะ EP ที่เป็น EP ฟรีแล้วเท่านั้นนะครับถ้าเป็น VIP อยู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะลงในสัปดาห์นั้นได้เช่นสัปดาห์แรกเนี่ยลงแล้วนะครับผมก็คือ EP 1เนี่ยดูได้ฟรีส่วน EP 2เนี่ยเป็น VIP ถูกไหมฮะพี่แฮมจริงๆพี่แฮมเป็น VIP ก็สามารถดูทั้ง1และ2แต่ถ้าพี่แฮมจะทำ reaction เนี่ยพี่แฮมก็ทำ reaction ได้แค่1นะครับผมเท่านั้นนะฮะแล้ว2เนี่ยค่อยเป็นอาทิตย์หน้าซึ่งวันที่พี่แฮมลง reaction EP ที่1เนี่ยทุกคนจะดูตอนที่2กันแล้วถ้าเป็น VIP ถ้าพี่แฮม reaction EP ที่2ทุกคนจะดูตอนที่3กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็น VIP จะได้ดูก่อนล่วงหน้า1ตอนเป็นแบบนี้นะครับผมฉะนั้นก็สนับสนุนให้ทุกคนไปสมัคร VIP นะครับผมจะได้ดูล่วงหน้าก่อนนะฮะจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องลงหลัง48ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ซีรีส์ออนแอร์เพราะฉะนั้นซีรีส์ออนแอร์ในคืนวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้ก็จะลงได้อย่างเร็วที่สุดคือคืนวันอาทิตย์นะครับผมหากไม่มีการติดบล็อกหรือติดอะไรต่างๆนานานะครับก็จะลงได้ทันทีคืนวันอาทิตย์แต่หากมีการติดบล็อกอาจจะต้องขอปลดบล็อกก่อนนะครับผมซึ่งพนักงานก็จะทำงานกันช่วงวันธรรมดาเนาะก็อาจจะได้ดูกันคือวันจันทร์นะครับผมอย่างเร็วที่สุดโอเคเอาเป็นประมาณนี้นะครับเพราะนี่เป็นกติกานะครับผมสำหรับการ reaction นะครับตลอดทุก EP หลังจากนี้นะครับรวมถึง EP ที่1ด้วยนะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพวกเราไปเริ่ม reaction กันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปดูกันว่า EP 1จะเป็นยังไงนี่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับผมอยากจะรู้เลยว่าจะเป็นยังไงเพราะพี่แอดแบบพูดสปอยไว้ดีแบบมันดีมากต้องดูออดิสทำไว้ดีมากนะครับผมแบบว่าแบบแต่ละคนคือแบบคือทำแสดงออกมาได้ดีด้วยนะครับผมทั้งแบบว่าทั้งตัวละครของดิวมั่มที่เล่นโดยโอมกับฟลุกนะครับผมก็คือดีทุกคนก็เดี๋ยวลองมาดูพร้อมกันดีกว่าโอเคก็เดี๋ยวตอนจบตามเคยนะครับในเมื่อ reaction ได้ 60% เดี๋ยวตอนจบจะมา recap กันแล้วก็จะมีการพูด revise แล้วก็มีสามารถจะพูดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นใน EP 1ก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันนะครับผมว่าเราวิเคราะห์อะไรยังไงนะครับผมในช่วงท้ายแบบนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเริ่ม reaction กันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Audis Entertainment นะครับผมแล้วก็ทาง VTV ประเทศไทยนะฮะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับแล้วก็นี่นะครับเสื้อ609นะครับผมสั่งมาเองนะครับไม่ได้ของแถมไม่ได้อภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสั่งซื้อมาเองจ้าอินขนาดไหนล่ะให้รู้กันไปโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมกับ EP ที่1ครับผม609 Bedtime Story ครับผมไปเลย All this ผมเคยเชื่อว่าโลกใบนี้จะเป็นยังไงเราจะเป็นคนกำหนดเอง น่าแปลกเหมือนกันนะ จากคนที่เคยไม่เชื่ออะไรกลับเปลี่ยนแปลงไป
เลขห้องนี่เองเหรอ609พี่โอม อุ๊ย เมื่อได้มาเจอกับคนคนหนึ่งคนที่ทำให้ผมพบกับโลกอีกใบที่สวยงาม ไม่เหมือนกับโลกที่ผมเคยเจอ และที่สำคัญ เขาทำให้ผมได้รู้จักกับความรัก เขาทำให้โลกทั้งใบของผมเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็น จูบกันเลยเหรอ EP หนึ่งอะ Beginning of Parallel World โลกของม่ำ1 พฤศจิกายน 2565 รับอะไรบ้างไหมครับ เกมมัมอยู่ไหน พาสเตอร์ นี่ใกล้เวลาจะขึ้นโชว์แล้ว ถ้ามัมไม่ขึ้นโชว์จะทำยังไง แล้วลูกค้ามาเต็มร้านแล้วทัวร์ลงร้านอีกอ่ะ โอ้โหใจเย็นๆก่อนนะครับ ท่านผู้จัดการ ไอ้ม่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่ พอถึงเวลาเดี๋ยวก็โผล่หัวออกมาเอง ไว้ใจได้หึ รู้ว่าเป็นเพื่อนกันนะ แต่จะตามใจเพื่อนแบบนี้ก็ไม่ได้นะ โหยพี่วี พอถึงเวลาโชว์ปุ๊บ ไอ้ม่ามก็มาปั๊บ ชัวร์โอ้เนี่ย เมื่อกี้เมเนเจอร์นี่เจ้าของร้าน แน่ใจนะว่าแฟนไม่ว่า วันนี้ไม่มีแฟนค่ะ ไม่ทำงานทำการมันแต่มาทำอย่างนี้ยแหละ เห็นมัมไหม ไม่เห็นครับ พี่เกม อะไรนุกอะไร หลังร้านพี่ เจอม่ามแล้วเหรอ ไป มีเรื่องแล้วรีบไปแล้ว โอ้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  คุณหยุดครับ ใจเย็นนะครับ อย่ามีเรื่องกันเลย ผมขอเลยครับ ปล่อยผู้หญิงไปเถอะ มึงเป็นใครมึงไงพี่วีกล้าต่อยพี่วีเหรอวะฮะเกมเฮ้ยเกมมึงเป็นไรพี่ เฮ้ยมาเนี่ยลูกถอยใจเย็น ว่าเราไม่อยู่แน่เลยวะมึงไปตามพี่มัมด่วนเลยไปแล้ว พี่ม่ำพี่ม่ำพี่ม่ำลูก ทุกคนต้องการตัวลูก พี่ม่ามเกิดเรื่องแล้วพี่ พี่ม่ามหยุดยัดก่อน หยุดเย็ดก่อนต้องพูดคำนี้ ไรนุก พี่เกมพี่วีจะตายห่าแล้วพี่ เร็วพี่ไปก่อน โอ้โหมาเล่นนักสู้ พวกมึงทำเพื่อนกูเหรอ เป็นคณะดนตรี บูได้ด้วย อ่ะเข้าไป นึกว่าจอห์นวิก ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ น่าจะโดยสักหมัด ขอบคุณนะคะพี่มั่ม เมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณนะ รู้ว่าเราห้าวแต่คราวหน้าคราวหลังอะปรึกษากันก่อนจะได้ปะรู้บ้างว่าห่วง พี่วีมาดูนี่ดิ
คิวจองยาวแน่นแบบไปถึง2 สัปดาห์เลยนะพี่โอ้ยดี จริงเหรอ อืม ไหนขอดูหน่อย ดูนี่ไงนี่ไงดาว ดูแล้ว โอ้โห ไม่ซ้ำคนเลยค่ะ เฮ้ย ไอ้มัมเฮ้ย ไอ้มัมกูบอกว่ามีประชุมไง เฮ้ยจัดการเลย มีธุระ ธุระอะไรของมึงวะ ไอ้มัมเฮ้ย ไอ้มัมไอ้เพื่อนแมนเฮ้ย อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรวะ อ๋อคือเขาจะเปลี่ยนอะไรหรือว่าทุกวันอย่างนี้เหรอหรือว่าไงไม่เข้าใจอ๋อโอเคอะไรว่าเปลี่ยนคนทุกวันไม่เคยซ้ำวันคือแล้วหัดพุธอังคารอะไรอย่างงี้ โอ้ ตื่นยัง แกจะโทรมาทำไมแต่เช้าเนี่ย เช้าบ่าเช้าบออะไรล่ะ นี่มันสายแล้วนะเว้ย พี่ม่ามอิ่มหรือยังคะ กินอีกไหม เสียงใครอ่ะอย่าบอกนะว่าสาวมานอนห้องอีกแล้วอ่ะคราวนี้ใครอีกอ่ะคบกันยัง เมียพี่เหรอคะแต่พี่บอกว่าไม่ผูกพันกับใครไง ไม่ใช่เมีย แม่ ใครแม่แกยะสรุปใครเนี่ย พี่มัมอีพี่มัม ต่อยตีกับใครมาหมด แต่เสือกกลัวน้องตัวเองหัวหดทุกปีเลยนะมึงอะ กูไม่ได้กลัวเว้ย กูแค่เกรงใจเดินเสร็จละ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อืม เสร็จแล้วกูเอาไปให้พี่วีต่อดีกว่า โอ้โห นี่มึงใช้กูเป็นสะพานจีบพี่วีงั้นเหรอนะ เปล่า กูก็แค่ทำตามหน้าที่ของกูปกติปะวะ ทำตามหน้าที่แต่มึงแน่ใจเหรอว่าเป็นพี่วีอ่ะ ปกติกูเห็นมึงมีแฟนแต่เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ มึงฟังกูนะไอ้มัมกูไม่ได้สนใจหรอกนะเว้ยว่า เวลากูชอบใครอ่ะ เขาจะเป็นเพศไหน อืม กูรู้แค่ว่ากูชอบคนนี้เขาแค่นั้นเองทำไม มึงรับกูไม่ได้เหรอ เปล่า กูรับได้อยู่แล้ว มึงจะเป็นยังไงมึงก็เป็นเพื่อนกู ถ้ากูไม่ใช่เพื่อนมึงเนี่ย ก็คือรับไม่ได้ว่างั้น ไม่ใช่ กูว่าสำหรับกูแม่งเป็นเรื่องใหม่วะ กูต้องการปรับตัวหน่อย มึงให้เวลากูหน่อยแล้วกัน แหมทำเป็นรังเกียจนะมึงเนี่ย เดี๋ยวกูก็แช่งให้มีแฟนเป็นผู้ชายซะเลย เจ้าพระคุณให้มัมมีแฟนเป็นผู้ชายเถอะ วันนี้ห้ามสายนะพี่มัมมิ้นมีนัดคุยงานกับลูกค้าต่อ เอาไปแล้วเนี่ย แกอะไรขับรถดีเถอะ พี่มัมเร็วๆดิ ดอกลิลลี่ ดอกไม้ที่มิ้นกับแม่ชอบเหมือนกัน ปีนี้ มิ้นลากพี่มัมมาเยี่ยมพ่อกับแม่ได้อีกปีแล้วนะ มิ้นเก่งไหม พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงพวกเรานะ พวกเรา2 คนสบายดีโอ้ยพี่มัมก็ปิดเสียงก่อนได้ไหมเนี่ย นี่มันเวลาครอบครัวนะ ใครไลน์มา พ่อแม่ไม่อยู่เลยต้องมีน้องสาวเป็นแม่ พี่มัมคะ คืนนี้แฟนหนูไปต่างจังหวัด เรามาเจอกันหน่อยไหม เฮ้ย นี่เดี๋ยวเพิ่งโกรธพี่ ต่อหน้าพ่อหน้าแม่นะเว้ย ก็สิ ต่อหน้าพ่อกับแม่ยังมาคุยเรื่องลามกแบบนี้อีกเหรอ นี่แกจะเจ้าชู้ไปถึงไหนคะพี่มัมพ่อคะแม่คะ ดูมันสิฮะ เนี่ยนี่ บ้าไปแล้วเหรอ นี่มันวันครบรอบวันตายพ่อกับแม่นะ จะไม่พูดอะไรหน่อยหรือไง Daddy Mommy I miss you so much
ประมาณนี้นะ แกเนี่ยเผาๆบ้างนะ ความแสบเนี่ย ว่าไม่มีใครจับทำแฟนสักที ใครบอกไม่มีใกล้แล้วอย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ใครวะ ที่จะเป็นผู้ชายดวงซวยคนนั้นอะ ปากเนาะเราอ่ะ ต้องดวงดีสิ ส่วนพี่อ่ะ เลิกเจะชูสักทีเถอะ ได้เจอคนดีๆกับเขาซะบ้าง ก็ฉันไม่ได้คุยกับใครอะแล้วให้เจอได้ไงวะ นี่ไง เวลาพักไม่พัก ร่างกายมันฟ้องแล้วเห็นไหม คืนนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ กลับห้องไปนอนเลย ตัวร้อนด้วยเนี่ย กลับห้องไปกินยานอนเลยนะ เดี๋ยวเคลียร์กับพี่วีพี่เจมส์ให้เอง มียาใช่ไหม ไปแล้วนะ มีคุยงานกับลูกค้าต่อ อืม และอย่าลืม พักผ่อน ถ้าคืนนี้ฉันรู้ว่าพี่ไปที่ผับนะ ตายแน่ อ๋อเดี๋ยวคืนนี้เราได้นอนก่อนเที่ยงคืนใช่ไหม มันก็เลยเกิดการแบบวาร์ปข้ามมิติ ข้ามเวิร์ส ก็บอกเราไงว่าให้ Messenger มาส่งก็ได้อ่ะ ก็เอกสารสำคัญเลยเอามาให้เองดีกว่า หาเขาอ้างมาเจอเขา อืม ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะพี่บี นี่รู้ป้าว่าบัญชีที่ผ่านมามันมั่วมากเลยอ่ะ ผู้จัดการคนเก่าทำเอกสารแปลกๆไว้นะ อุ้ยปาต้องโกเพราะเราคู่กัน ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย นี่นุกบอกพี่แล้วนะว่าคนที่ทำบัญชีคนเก่าอ่ะก็คือเกมไม่ใช่หรอ อุ้ย ถ้างั้น พี่บีช่วยจัดการให้ผมหน่อยสินะ มือไม้มือไม้ อืม ใครคือ A Who is A แฟนเก่า หรือคนคุย เกมบินที่มีกับยอดอ่ะมันไม่ตรงกันอ่ะ พี่ว่ายังจะต้องหาเอกสารอีกเยอะเลยนะงั้นกรมสรรพากรเอาพี่ตายแน่เลยอ่ะ เราที่ อืม โอ้โหโหดมาก มาได้ไงวะ เห็นในสตอรี่มั้งพี่ ใครลงอะ ผมไม่รู้ผมก็อยู่กับพี่ไงจริงไปไง พี่ใช่ปะ เปล่าเลยพี่แค่อัพสตอรี่อ่ะไม่รู้ว่ามินมาได้ยังไง นับ 1 ถึง 5 1 2 3 4 5 ไปแล้วฝากไว้ก่อนนะพวกมึงโดนแน่ ยังอีก พี่มั่ง รู้แล้ว ไปพักเลยนะ เพื่อนน่ารัก โชค อะ ดีนะเพื่อนจะรับฝากไว้ โหดมากน้องสาว ถ้ามีน้องสาวหรือคนที่จะเป็นแฟนพี่ชายนี่ต้องแบบว่า รับมือได้อะรับมือกับพี่ชายได้ น้องสาวถึงจะไว้ใจ และอย่าลืม พักผ่อน เอาละฮึบ
เฮ้ย น่ารัก น้องเป็นใครอ่ะ น้องเดี๋ยว เรารู้จักกันด้วยเหรอ ผมคิดถึงพี่มั่มจัง เดี๋ยวว่าจะไม่ยุ่งกับผู้ชาย อ้าวเคลิ้มเฉยอ้าวหรือเขาคิดว่าฝัน EP 1แล้วก็จูบกันเลยจ้ะโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วนึกว่าแค่จูบโอ้ตาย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 ไหนนะคนใส่หัวตอนกลางเรื่อง งง ทำไมกูฝันนานจังวะเนี่ย ๆว่าอะไรวะคิดว่าฝัน พี่ครับ พี่ขอโทษนะ นี่คนที่จะมายิงใช่ไหมอืม ผมรักพี่นะครับ ฉันดูออกด้วย ฉันเดาเก่งมาก นิ้วเดียวกันเลย จบ พี่ว่าถามน้องเข้าไปเลยไหม เอาก็เอาวะ จะได้รู้กันไปเลย ว่าไอ้ผีเด็กนั้นต้องการอะไรกันแน่ นอระอะ ผมชอบพี่นะ
เหมือนในหนังเลยอะแล้วผีพยายามจะบอกไปเพื่อให้ช่วยตามหาสาเหตุการตายของผีอะ พี่บอกผมอะพี่ รับรอง ผมจะไม่บอกใครเลย เล่นหูกันแล้วไหมล่ะ ก็ดิวเป็นผีในคอนโดห้องพี่ไม่ใช่หรอ ตัวอย่าง EP 2เขาคิดว่าดิวเป็นผีในคอนโดห้องเขานะครับผมจริงๆไม่ใช่นะเขายังไม่รู้เรื่องการแบบข้ามมิติข้ามยูนิเวอร์สอะไรอย่างนี้โอเคผมก็เปิด EP 1ได้น่าสนใจมากนะครับจริงๆเข้าใจแล้วมันต้องให้ดู EP 1 กับ 2 พร้อมกันเพราะว่าเข้าใจว่าเรื่องราวมันน่าจะเชื่อมถึงกันนะครับผมเพราะ1เนี่ยมันเหมือนกับจบแล้วแบบค้างคาจบแบบให้รู้สึกว่าเฮ้ยตกลงมันเป็นตัวละครเป็นอะไรกันแน่และที่ตัวละครกำลังเจออยู่คืออะไรนะฮะงั้นเรื่องมาสรุปเรื่องราวก่อนดีกว่าว่า EP 1เราเจออะไรนะครับผมก็เราได้รู้อะไรบ้างก็คือเรารู้ว่ามีตัวละครนะครับผมมีม่ำนะครับผมมีมิ้นท์นะครับผมเป็นพี่น้องกันนะฮะแล้วก็มีเกมกับวีนะฮะแล้วก็มีดิวนะครับตัวละครหลักๆที่เราเห็นเป็นวัน5ตัวละครที่เราเห็นใน EP 1เรื่องราวมันเกิดขึ้นคือว่าม่ำกับเกมเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นส่วนร้านนะครับผมทำผับมาด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันนะครับร่วมทำร้านมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วตัวเกมเนี่ยก็ได้พี่วีเนี่ยครับผมซึ่งเป็นน่าจะเป็นคนที่แอบชอบอยู่เนี่ยมาช่วยบริหารร้านเป็นเหมือนเมเนเจอร์ของร้านนี้ด้วยนะครับผมเป็นร้านของผับแล้วด้วยความที่พระเอกเนาะเหมือนเป็นเจ้าของร้านด้วยมั้งแล้วก็คงจะเป็นนักดนตรีด้วยมันก็แบบมีเสน่ห์เนาะก็แบบว่าควงสาวได้เปลี่ยนได้ทุกคืนนะครับผมสามารถจะเตาะสาวไปกินได้ทุกคืนนะครับผมที่ห้องของตัวเองนะครับผมก็จะเขาใช้วิธีการเปลี่ยนวันโดยการใช้แสงของสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นว่าวันมันเปลี่ยนไปทุกๆวันผู้หญิงก็ไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับผมใช้เทคนิคการเปลี่ยนแสงแทนเพื่อให้รู้ว่าเปลี่ยนวันแล้วก็ถือว่าเจ๋งดีอะทำมาได้สวยดีซึ่งมันเป็นการเล่นกับสีดีแล้วก็พอเราเห็นแบบนี้รู้สึกว่าพระเอกก็เป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งนะเป็น womanizer คนหนึ่งเลยนะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องแบบว่าควงสาวไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับเป็นสาวหลงรักเขาอะไรเงี้ยแล้วเรื่องมันก็เล่าไปว่าเล่าพยายามเล่าบรรยากาศในร้านนะครับผมในผับนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เปิดมาว่าให้เห็นแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนให้เห็นตัวละครแต่ในร้านว่ามีทั้งน้องผู้หญิงนะครับผมที่เป็นพนักงานน้องผู้ชายที่เป็นพนักงานที่คอยไปเล่นดนตรีกับตัวมั่มด้วยนะครับบนเวทีอะไรเงี้ยให้เห็นว่ามีตัวละครอะไรบ้างแล้วก็โดยการปล่อยตัวละครมาตอนที่แบบมีเรื่องให้สมมติมีเรื่องหลังร้านแล้วก็ให้เห็นเกมกับวีมาช่วยนะครับผมเคลียร์เรื่องที่หลังร้านกันนะครับผมแล้วก็มีตัวละครน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงที่ออกมาจัดการเรื่องด้วยที่เป็นพนักงานในร้านอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเลิฟไลน์อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นเรื่องใหม่เหมือนกันที่เป็นเรื่องของเกมกับวีเขาก็มีความรักกันเหมือนกันทีนี้เนี่ยเกมเขารู้สึกชอบวีนะครับผมก็พยายามจะตามจีบวีอยู่เหมือนกันซึ่งเพื่อนก็รู้มั่มก็รู้ว่าเกมเนี่ยชอบวีอยู่ก็เลยมีการพูดคุยกันนะครับผมว่าแบบตกลงเนี่ยมาอยู่ดีๆมาชอบผู้ชายได้เธอเคยชอบผู้หญิงไม่ใช่หรออะไรแบบเนี้ยเพื่อนก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าตอนนี้ฉันชอบใครนะครับผมรู้สึกว่าฉันไม่ได้แบบต้องจดจ่อยก็เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอยู่ที่ว่าตอนนี้รู้สึกดีกับใครก็ชอบคนนั้นเป็นแบบนั้นเสือขนาดที่ตัวของเกมเองก็เลยแช่งเพื่อนว่าถ้าอย่าไปทำเป็นรังเกียจนะเธอไม่เข้าใจอะไรถ้าสมมติเธอไม่เข้าใจขอเขาแช่งแล้วกันไว้เธอได้คบกับผู้ชายเหมือนกันเลยแบบนี้ก็มีการแช่งกันนิดหน่อยส่วนตัวของมั่มก็แบบว่าอย่ามาคุยกันแบบนี้อย่ามาเล่ากันแบบนี้ฉันไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาแซวกันแบบนี้อะไรแบบนั้นซึ่งตัวเกมกับวีเองเนี่ยเล่าเรื่องของเกมกับวีเนี่ยเกมเขาก็ไปหาวีที่ห้องนะฮะเพื่อจะแบบว่าเอาเอกสารไปให้เอาบัญชีไปให้ดูอย่างเงี้ยเพื่อจะแบบจริงๆหาโอกาสอยู่ใกล้เขานั่นแหละสุดท้ายก็แอบไปเห็นว่าพี่วีเนี่ยเขามีสายเข้ามาเหมือนกันชื่อ A นะครับผมไม่รู้ว่า A เนี่ยคือใครนะครับเป็นหนุ่มที่พี่วีเขาชอบอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนเก่าหรืออะไรแบบนี้ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าพี่วีเขาก็ไม่ปิดโอกาสขนาดที่ไม่ให้เกมเข้ามาหาเขานะเขารู้สึกคืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ตามจีบเขาอยู่หรือเขาไม่ชอบก็ได้นะครับมันเป็นไม่ได้หมดเลยไม่แน่ใจแต่คิดว่าลึกๆวีก็อาจจะรู้สึกดีกับเกมก็ได้นะฮะก็รอดูอยู่ว่าคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไปทีนี้พอเรื่องของมั่มต่อนะครับผมมั่มเนี่ยก็มาร้องเพลงที่ผับเนาะแล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่ามินนะครับผมมินเนี่ยก็เป็นห่วงพี่ชายมากตามพี่ชายมากๆนะครับผมคอยเป็นห่วงเพราะว่ารู้สึกเหมือนพี่ชายแบบทำตัวแบบสัมมาเลเทเมาคือรู้สึกว่าเดี๋ยวก็แบบทำตัวทุกพาผู้หญิงมานอนที่ห้องกลัวจะแบบว่าไม่โอเคกับพี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นห่วงพี่ชายตัวเองแต่ก็มีความเป็นห่วงแบบดุนะครับผมมีความเป็นแบบอยู่น้องสาวเนาะมันเหมือนเป็นแม่คนนึงเพราะว่าพ่อแม่เสียหมดแล้วก็เลยแบบว่าน้องสาวพยายามจะตามจิกพี่ชายว่าให้ไปงานครบรอบวันตายของพ่อแม่นะครับผมก็มีการแบบชวนพี่ชายไประหว่างทางก็มีการแบบว่าเจอผู้ชายแบบว่านักเลงแบบว่าแบบมาความเป็นขวางรถแล้วก็บาดเจ็บนะครับเพื่อจะหลอกเอาเงินนะฮะแต่น้องสาวฉลาดมากก็เลยว่ารอดตัวมาได้พี่ชายมาช่วยด้วยนะครับก็ได้รอดตัวมาก่อนที่2คนจะพากันไปที่สุสานไปหลุมศพพ่อแม่นะครับผมแล้วก็ไปพูดแบบว่าลำลึก
ถึงความพ่อแม่นะครับผมแต่พี่ชายดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับไม่แค่ว่า I miss you so much นะครับกับพ่อแม่ซึ่งทำให้น้องสาวแบบว่าหงุดหงิดโมโหว่าพี่ชายจะเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนั้นแล้วก็เริ่มสังเกตเห็นว่าพี่ชายตัวเองป่วยนะครับผมก็เลยคิดว่าต้องให้พี่ชายกลับไปนอนไปพักผ่อนไปกินยาพี่ชายก็ดื้อครับผมไปผับแล้วก็จะเป็นนักดนตรีต่ออย่างเงี้ยสุดท้ายน้องสาวตามมาถึงผับจ้าเพราะว่าพี่บีเขาแกล้งในการลงสตอรี่ให้น้องสาวรู้น้องสาวก็เลยตามมาแล้วก็บังคับให้พี่ชายตัวเองกลับไปพักผ่อนพอกลับไปพักผ่อนก็จะไปพักผ่อนอีกยังหาหนังสือเพลงอะไรมาดูอยู่นะครับน้องสาวก็เลยไลน์มาเตือนว่านอนได้แล้วกินยาด้วยก็เลยรู้สึกว่าต้องไปกินยาก็พอไปกินยาปุ๊บก็เกิดสภาวะเหมือนสลึมสลืออยากจะหลับนะครับผมแล้วก็หลับนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการหลับก่อนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยแหละรู้สึกว่าเป็นการหลับที่ผิดเวลาจากเดิมซึ่งการหลับแบบนี้ก็เลยนำไปสู่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือพาเขามาอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่เป็นมิติสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็มาเจอกับตัวละครของดิวนั่นก็คือน้องฟลุกนะครับผมในแบบหมวดใส่แว่นนะครับแล้วก็พอมาถึงดิวนี่ก็เหมือนรู้จักมั่มเลยนะครับผมแล้วก็บอกพี่มั่มผมรักพี่ชอบพี่นะครับคิดถึงพี่แล้วก็จูบเลยตอนแรกเราก็บอกว่าจะไม่เอาอะไรกับผู้ชายเนาะสุดท้ายพอเจอน้องดิวจูบไปก็เคลิ้มนะครับผมแล้วก็เลยตามเลยจะมีอะไรกันเลยนี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าไม่คิดว่าจะมีอะไรกันนะฮะแล้วก็มีอะไรกันปุ๊บจนเสร็จปั๊บใส่เสื้อผ้าเก็บเรียบร้อยปุ๊บก็เหมือนดิวจะรู้สึกตัวนะครับว่ากำลังจะถึงวันสุดท้ายของเราแล้วรู้สึกตัวว่าเหมือนกับกำลังจะมีคนบางคนจะมาฆ่าเขาก็เลยเหมือนกับส่งสายตาไปว่าผมรักพี่มั่มนะครับแล้วสุดท้ายก็มีคนเดินเข้ามาในห้องใส่หมวกกันน็อกสีดำและชุดดำนะครับถือปืนมาแล้วก็ยิงดิวแล้วก็ดิวก็ตายแล้วก็จบที่หน้าห้อง609นะครับนี่คือ EP ที่1นะฮะซึ่งถ้าเราเห็นทั้งหมดเนี่ยเราพอจะไปต่อเรื่องได้บ้างขอเดาก่อนแล้วกันนะครับแต่ละเรื่องนะฮะเรื่องที่เราอยากจะเห็นที่เราเห็นก็คือว่าตัวละครที่ใส่หมวกกันน็อกเข้ามายิงดิวเนี่ยแน่ๆเลยเห็นนิวปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีว่าต้องเป็นตัวละครพี่มั่มนะครับผมก็คือน้องโอมแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครตัวนี้อยู่ในมิติคู่ขนานนั่นคือมิติสีม่วงที่จะมายิงดิวแสดงว่า2 คนนี้ต้องมีความขัดแย้งกันถูกไหมเราไม่แน่ใจว่าความขัดแย้งนั้นคืออะไรถ้าตัวละครมีอยู่ไม่กี่ตัวมันมีนิดนึงตัวที่น้องสาวบอกว่าจริงๆหนูก็มีคนที่ดูอยู่นะหนูก็มีคนที่ชอบอยู่นะเราไม่แน่ใจว่าคนที่ชอบของน้องสาวคือใครถ้าตัวละครให้ครบจริงตัวที่ยังไม่ออกมาในโลกของมั่มมิ้นแล้วโลกปัจจุบันโลกที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือตัวละครของน้องฟลุกยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าน้องฟลุกคือผู้ชายคนหนึ่งที่น้องสาวชอบเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตอนแรกที่เรารีแอคตอนเทรลเลอร์ไปเราคิดว่าความรักระหว่างต่างมิติมันคงเกิดขึ้นไม่ได้หรอกเพราะถ้ามันจะเกิดขึ้นมันต้องมีคนหนึ่งไปอยู่อีกมิติหนึ่งใช่ปะมันคงเป็นไปไม่ได้ทุกคนคงต้องอยู่ในโลกของตัวเองแต่รู้สึกว่าสิ่งที่มั่มจะทำได้คือมั่มอาจจะช่วยดิวในอีกมิตินั้นได้ให้ไม่ตายนั่นคือสิ่งที่มั่มจะทำแต่เราคิดว่าคนที่จะมาคู่กับมั่มในมิติเนี่ยก็ต้องเป็นฟลุกอีกคนหนึ่งที่อยู่ในมิตินี้อยู่แล้วนะฮะเราคิดว่าคนในโลกนี้ก็ต้องมีในโลกของเราเนี่ยก็ต้องมีฟลุกอีกคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยฟลุกอีกคนหนึ่งในโลกนี้ยังไม่ออกเลยไม่รู้ชื่อดิวเหมือนกันหรือเปล่านะครับยังไม่ออกมาแต่เราคิดว่าถ้าจะออกมาแบบว้าวๆก็อาจจะเป็นคนที่น้องสาวแอบชอบเป็นไปได้เพราะเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละครใหญ่ตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าน้องสาวดูเป็นคนสำคัญใครที่จะมาชอบน้องสาวได้ก็น่าจะเป็นคนสำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวละครดิวเนี่ยถูกมั่มในมิตินั้นยิงการที่มั่มในมิตินั้นจะยิงดิวได้ก็ต้องมีสาเหตุเหมือนกันถูกป่ะว่าไปทำอะไรให้เขาแบบว่าไม่ยิงได้ก็ต้องทำให้เขาแค้นมากๆคนต้องแค้นมากๆถึงจะมายิงถูกป่ะถึงต้องแบบมายิงแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นมั่มในนั้นจริงทำไมดิวในโลกนั้นถึงไม่รู้ว่ามันเป็นมั่มและทำไมดิวในโลกนั้นถึงรู้สึกว่ารักมั่มคนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเราเห็นตัวอย่างตอนต่อไปแล้วเขาน่าจะการไปเจอกันอีกถูกไหมงั้นการเป็นการเจอกันอีกแบบสวนเวลากันเป็นการสวนเวลากันหมายความว่ามันเหมือนกับแบบถ้าสมมติมั่มย้อนเวลากลับไปอีกหรือมั่มไม่ได้ย้อนเวลากลับไปมั่มไปเจอกับดิวอีกจะเป็นการเจอกันทุกๆคืนแต่เป็นการเจอแบบสวนเวลาหมายความว่าเวลาของดิววันที่เจอกันครั้งเนี้ยเป็นวันตายของดิวแต่วันพรุ่งนี้ที่เจอกันใหม่เนี่ยจะเป็นวันก่อนหน้านี้ของดิวอีก1 วันอะไรเงี้ยซึ่งดิวยังไม่ตายมาทำให้ดิวเคยเจอมั่มมาก่อนแล้วแน่ๆเพราะว่าการที่เขาเจอมั่มครั้งเนี่ยเขาดูรักมั่มเหลือเกินก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเจอมั่มมาหลายครั้งแล้วจนจำได้แล้วว่านี่คือมั่มคนนี้ซึ่งเป็นมั่มคนละคนกับที่ใส่หมวกกันน็อกมาถูกไหมเพราะถ้าเป็นมั่มเป็นคนที่ใส่หมวกกันน็อกมาเขาคงจะไม่รักหรอกเขาคงเป็นศัตรูกันหรือเป็นคู่แค้นกันอะไรเงี้ยเขาคงต้องรับมั่มคนนี้งั้นการที่เขาเจอมั่มคนนี้แล้วเขารู้สึกรักเลยเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คือคนที่มาหาเขาทุกๆวันเพราะฉะนั้นการที่เขาเห็นปุ๊บและรักเลยแสดงว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้วเลยคิดว่าอดีตของเขาในทุกๆคืนต้องเคยเจอมั่มคนนี้มาแล้วก็เลยเดาไปว่าเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่ามั่มคือการ
เดินย้อนเวลากลับไปเพราะฉะนั้นวันที่ดิวจะตายอ่ะคือวันที่ดิวจะตายคือวันนี้ถูกไหมดิวก็เคยเจอมั่มมาก่อนหน้านี้หมดแล้วไงพอมั่มย้อนเวลากลับไปทีละวันทุกๆครั้งที่นอนแล้วก็หลับแล้วก็ไปเจอกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มั่มต้องทำคืออาจต้องมาช่วยทำยังไงให้ช่วยดิววันนี้ได้งั้นดิวมาถึงรู้ตัวไงว่าวันนี้เป็นวันตายแล้วมั่มอาจจะเคยมาเตือนก่อนแล้วว่าเธอจะต้องตายวันนี้นะเธอจะต้องแบบโดนเขายิงวันนี้นะแล้วสุดท้ายคือเหมือนกับแบบดิวที่เจอกันใน EP 1คงรู้สึกว่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้วสุดท้ายฉันจะโดนยิงจริงๆฉันเลยบอกว่าผมรักมั่มนะมันก็ต้องแบบนี้ปะวะพูดไปแล้วก็เริ่มชักงงแต่คิดว่าน่าจะใช่เขาคิดว่ามันต้องเคยเจอกันมาก่อนและมั่มต้องเคยไปเตือนดิวมาก่อนแล้วว่าจะตายอะไรเงี้ยดิวมันถึงรู้ตัวว่าวันนี้จะตายก็เลยแบบว่าพี่มั่มมาแล้วก็เลยบอกรักพี่มั่มแล้วก็มีอะไรกับพี่มั่มอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นแล้วเหมือนรู้ตัวจะตายอยู่แล้วว่ามันรอคนนึงจะมายิงฉันแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละคือการคบกันสุดเวลาทีเนี้ยมั่มจะไปช่วยดิวรอดได้หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย EP 2เนี่ยมั่มยังคิดอยู่ว่าดิวเป็นผีนะครับผมเป็นผีในห้องเป็นผีเด็กด้วยนะครับผมเป็นผีเด็กใส่แว่นอยู่ในห้องก็ต้องรอดูว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่านี่มันไม่ใช่เป็นผีมันเป็นมิติคู่ขนานแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นมิติคู่ขนานหรือเป็นมิติทับซ้อนหรือเป็นมิติแบบไหนนะฮะแต่กำลังคิดว่าไม่ว่าจะเป็นมิติแบบไหนคิดว่ายังไงตัวละครดิวที่อยู่ในมิตินั้นก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเจอออกมาจากมิตินั้นมาอยู่กับมั่มในมิตินี้ได้คงได้เจอกันแค่ในตอนแบบนี้เท่านั้นในช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันแบบเที่ยงคืนตี 1อะไรแบบนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นยังไงดิวก็ต้องมีตัวตนอีกตนนึงอยู่ในโลกนี้แน่นอนเพื่อจะมาคู่กับพระเอกของเราถ้าจะเป็นซีรีส์วายเนาะถ้าเป็นซีรีส์แบบอื่นๆเราจะไม่เดาแบบนี้ถ้าเป็นซีรีส์แบบอื่นเราก็จะเดาว่าไม่มีดิวอีกคนนึงก็จะแบบพระเอกก็ต้องแบบโสดตอนจบหรือว่าพระเอกต้องอยู่รอดคนเดียวตอนจบหรือความรักที่จากลาแต่เราคิดว่าไม่ใช่ในเมื่อมันเป็นซีรีส์วายที่มันแฮปปี้เอนดิ้งคือตีไว้ก่อนว่าแฮปปี้เอนดิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเขาต้องมีคู่กันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีดิวอีกคนหนึ่งในโลกนี้แน่นอนเดาไว้แบบนี้นะครับผมถูกไม่ถูกไม่รู้รอไปดูกันต่อทีนี้อยากชมใน EP 1ชมเลิฟไลน์ชอบเลิฟไลน์ของน้องเกมกับวีอยู่นะก็คือน้องพลาสเตอร์เนาะกับน้องผู้ชายคนนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะครับผมแต่ชอบเลิฟไลน์ของเขาน่ารักดีนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องพูดถึงน้องอมฟลุกเนาะเขาแสดงดีอยู่แล้วแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นเขาแบบตั้งแต่ EP 1แบบนี้ไงจูบกันปุ๊บมีอะไรกันปั๊บไม่เคยคาดคิดนะครับนี่เซอร์ไพรส์มากนะครับปกติไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนดูอมฟลุกมาหลายเรื่องเขาจะไม่แบบตั้งแต่ EP 1แบบนี้นี่คือแบบฮะ EP 1เลยเหรอคือแบบโอ้แต่เล่นมาหลายเรื่องแล้วไงพอเล่นด้วยกันเรื่องนี้ก็แบบดูชิลๆนะครับผมดูแบบว่าเข้าหากันง่ายเข้ากันได้เข้ากันเร็วนะครับผมก็ถือว่าโอเคชอบอย่างหนึ่งคือชอบเวลาโอมเล่นเหมือนกับว่าเล่นกลัวน้องสาวน่ารักคือมันแบบฉันเป็นคนคูลๆเนาะบู๊โอ้โหต่อยเตะได้หมดนะครับผมแบบว่าเป็นคูลกับผู้หญิงคนอื่นแต่พอเจอน้องสาวเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยน่ารักดีเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับดิวจะเป็นตัวน้อยบ้างหรือเปล่านะครับจะเป็นโหมดเสียง2คุยกับดิวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะตอนต่อไปอย่างนึงคือชอบการใช้ภาพการใช้แสงสีนะครับรู้สึกว่าอุ๊ยรอบนี้ทางทีมออดิสแล้วก็ทำภาพออกมาได้สวยมากนะรู้สึกว่าแบบเล่นกับแสงเล่นกับสีเยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีกิมมิคมีดีเทลรู้สึกว่าคิดมาดีนะครับผมรู้สึกว่าแบบการเปลี่ยนวันอย่างเงี้ยใช้แสงช่วยในการเปลี่ยนวันโดยการเล่าเรื่องโดยที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนแต่ละวันแต่ละคืนไม่ซ้ำกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็มีความตกใจเหมือนงงว่าเมื่อกี้ควงคนนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์มาทำไมอยู่ดีกลายเป็นคนสาวชุดดำเขาเล่าผ่านสีว่าวันนี้สีนี้แล้วสุดท้ายอิมิติทับซ้อนเป็นสีม่วงเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าก็เป็นการแบ่งสีที่ทำให้เรารู้สึกเอาสีมาใช้ประโยชน์ได้ดีแล้วทำให้รู้สึกว่าภาพรวมมันดูดีมากขึ้นนะฮะรวมถึงแสดงแต่ละคนรู้สึกว่ามันดูเข้าบทกันดีมีนักแสดงไม่ต้องเยอะแต่รู้สึกว่าแต่ละคนก็มีคุณภาพพลาสเตอร์ก็เล่นเก่งมากอย่างเงี้ยพอเขาเล่นส่งสายตามาเรารู้เลยว่าเขามีอะไรอยู่ในใจมันมีประเด็นอะไรอยู่ในใจนะฮะถึงความน่ารักของแต่ละคนก็คือมันอยู่เลยมันเป็นคนที่อยู่แวดล้อมกันมันต้องช่วยเหลือกันนะครับอยากจะรู้ว่าเดี๋ยว EP ต่อๆไปแต่ละคนจะมีบทบาทในแต่ละของตัวเองแบบไหนนะครับผมว่าแบบเกมมีบทอะไรวีมีบทอะไรนะครับผมทุกคนมันต้องมีบทในของตัวเองเพื่อจะเป็นบทสำคัญในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันต่อโอเคครับสำหรับ EP 1เปิดมาให้น่ารักมากแล้วก็ดูน่าติดตามนะรู้สึกแบบว้าวในหลายจุดนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะดูต่อต้องรอดู EP 2ต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม EP 2ที่เห็นฉากจูบกันบนเตียงอีกแล้วนะครับผมแวบๆมานะครับผมในภาพหน้าปก
รู้สึกแบบเอาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเร็วขนาดนี้ได้เหรออ่ะรอดูกันแล้วกันครับเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยว EP 2น่าจะมีพี่แอดมานั่งด้วยนะครับผมแล้วพี่แอดนี่ก็ช่างขาเดาเหมือนกันเดี๋ยวเรามีเพื่อนให้มาร่วมกันเดาอีกคนนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับผมและติดตามที่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่2นะครับผมกับ609 Bedtime Story นะครับผมเพิ่งรู้ว่าเป็นเลขห้องนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย